แต่ลูกนิมิตลูกนี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างเนี้ยมันไม่โตไม่เล็กหรอกไอ้คนที่เขาไปสำคัญมันหมายว่าอยากจะได้ลูกให้มันโตกว่านี้มันก็เล็กบางคนอยากจะลูกนิมิตนี่เล็กกว่านี้ไอ้ลูกนิมิตลูกนี้มันก็โตเท่านั้นแหละเท่านั้นเองนี่ตัณหานี่เรียกว่าไอ้อวิชชาความไม่รู้จักตัณหาความอยากสังขารความปรุงแต่งมันก็ปรุงของมันเรื่อยไปอย่างเนี้ยมันปรุงมันแต่งขึ้นแต่สภาพหรือสภาวะลูกนิมิตลูกนี้มันก็เท่านี้อยากใจมันโตกว่านี้มันก็เท่านี้อยากใจมันเล็กกว่านี้มันก็เท่านี้มันเป็นอยู่อย่างนี้มันไม่วิ่งตามใครถ้าลูกนิมิตลูกนี้มันไม่วิ่งเราก็วิ่งเราเองวิ่งไปหาลูกให้มันโตกว่านี้มาหรือจะมาทำลูกนี้ให้มันเล็กลงมันก็เกิดความลำบากกันอีกแหละ